หากเราย้อนเวลากลับไปหลายหมื่นปีก่อนดินแดนรูปขวานทองที่เราเรียกว่าประเทศไทยในปัจจุบันไม่ได้มีหน้าตาเหมือนที่เรารู้จักแผนที่โลกในยุคนั้นถูกกำหนดโดยยุคน้ำแข็งทะเลอ่าวไทยยังไม่เกิดขึ้นแผ่นดินทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เชื่อมต่อยาวไปถึงหมู่เกาะอินโดนีเซียกลายเป็นผืนทวีปอันกว้างใหญ่ที่เรียกว่าซุนดาแลนด์ท่ามกลางป่าดิบชื้นที่หนาทึบสัตว์ป่าขนาดใหญ่ที่สูญพันธุ์ไปแล้วยังคงเดินท่องไปทั่วบริเวณและท่ามกลางความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติอันดิบเถื่อนนี้เองมนุษย์ได้ปรากฏตัวขึ้นร่องรอยแรกเริ่มที่พาเราไปสัมผัสลมหายใจของบรรพบุรุษบนแผ่นดินนี้ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของถ้ำลึกเช่นที่ถ้ำหลังโรงเรียนจังหวัดกระบี่หรือเพิงผาถ้ำลอดจังหวัดแม่ฮ่องสอนในยุคหินเก่ามนุษย์ยังเป็นเพียงผู้เร่ร่อนพวกเขาไม่ได้สร้างบ้านเรือนถาวรแต่เคลื่อนย้ายไปตามฤดูกาลและฝูงสัตว์ชีวิตคือการดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดในแต่ละวันลองจินตนาการถึงภาพกลุ่มคนเล็กๆในเสื้อผ้าที่ทำจากหนังสัตว์หรือเปลือกไม้นั่งล้อมวงกันหน้ากองไฟในถ้ำลึกเสียงที่ดังก้องอยู่ในถ้ำไม่ใช่เสียงเครื่องจักรแต่เป็นเสียงของการกระเทาะหินกรวดแม่น้ำก้อนกลมๆถูกนำมากระแทกกันอย่างมีศิลปะและแม่นยำเพื่อให้เกิดรอยแตกที่มีคมนี่คือเทคโนโลยีแรกสุดของมนุษยชาติที่เรียกว่าเครื่องมือหินกระเทาะสับตัดเฉือนพวกเขาใช้มันเพื่อแล่เนื้อสัตว์ป่าขุดหารากไม้และเหลาไม้ปลายแหลมเป็นหอกมนุษย์ในยุคหินเก่ายังดำรงชีวิตด้วยการล่าสัตว์และหาของป่าธรรมชาติเป็นผู้กำหนดทุกอย่างหากป่าแล้งพวกเขาก็ต้องเดินทางต่อไปทิ้งไว้เพียงขี้เถ้าจากกองไฟกระดูกสัตว์ที่ถูกทุบกินไขกระดูกและเศษหินที่กระเทาะพลาดเพื่อรอให้การเวลาทับถมและให้นักโบราณคดีในอีกหลายหมื่นปีต่อมาได้ค้นพบเวลาผ่านไปหลายหมื่นปีโลกก้าวพ้นยุคน้ำแข็งระดับน้ำทะเลสูงขึ้นจนเกิดเป็นอ่าวไทยสภาพอากาศอุ่นและชื้นขึ้นป่าโปร่งเริ่มปรากฏมนุษย์เริ่มเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์มนุษยชาตินั่นคือการก้าวเข้าสู่ยุคหินใหม่การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนแต่มันคือการค่อยๆสังเกตธรรมชาติบรรพบุรุษของเราเริ่มตระหนักว่าเมล็ดพืชที่ร่วงหล่นลงบนดินสามารถเติบโตเป็นต้นใหม่ได้พวกเขาเริ่มคัดเลือกสายพันธุ์พืชโดยเฉพาะข้าวซึ่งจะกลายมาเป็นรากฐานของอารยธรรมในภูมิภาคนี้พวกเขาเริ่มจับสัตว์ป่าบางชนิดมาเลี้ยงแทนที่จะฆ่าทิ้งทั้งหมดเมื่อมีการทำเกษตรกรรมมนุษย์ก็ไม่จำเป็นต้องเร่ร่อนอีกต่อไปพวกเขาเริ่มสร้างที่อยู่อาศัยแบบถาวรเป็นหมู่บ้านใกล้แหล่งน้ำเช่นที่แหล่งโบราณคดีบ้านเก่าจังหวัดกาญจนบุรีในยุคนี้หากเราเดินเข้าไปในหมู่บ้านเราจะไม่ได้ยินแค่เสียงกระเทาะหินหยาบๆอีกต่อไปแต่จะได้ยินเสียงฝนหินเครื่องมือในยุคนี้ถูกนำไปขัดถูกับหินทรายและน้ำจนเรียบเนียนเกิดเป็นขวานหินขัดที่คนโบราณรุ่นหลังมักเรียกว่าขวานฟ้าขวานเหล่านี้คมและมีประสิทธิภาพสูงมากพอที่จะตัดต้นไม้ใหญ่เพื่อถางป่าทำไร่และสร้างบ้านเรือนที่มั่นคงขึ้นนอกจากนี้ยุคหินใหม่ยังให้กำเนิดนวัตกรรมที่เปลี่ยนวิถีชีวิตไปตลอดกาลนั่นคือเครื่องปั้นดินเผาดินเหนียวที่ไร้ค่าถูกนำมานวดขึ้นรูปและเผาด้วยความร้อนจนแกร่งกลายเป็นภาชนะสำหรับกักเก็บน้ำหุงต้มอาหารและที่สำคัญใช้ในพิธีกรรมความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายเริ่มซับซ้อนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดที่แหล่งโบราณคดีโคกพนมดีจังหวัดชลบุรีเราพบหลุมศพที่จัดวางอย่างประณีตศพถูกทาด้วยดินเทศสีแดงซึ่งแสดงถึงเลือดและชีวิตและที่น่าตื่นตะลึงคือการพบโครงสเกเลตผู้หญิงคนหนึ่งที่สวมใส่เครื่องประดับทำจากเปลือกหอยนับแสนชิ้นสะท้อนให้เห็นว่าในสังคมยุคหินใหม่ตอนหลังเริ่มมีการแบ่งแยกชนชั้นมีผู้นำทางจิตวิญญาณและมีการค้าขายแลกเปลี่ยนสิ่งของจากต่างถิ่นเช่นหอยทะเลที่พบในแผ่นดินลึกราว 3,000 ถึง 4,000 ปีก่อนความเงียบสงบของหมู่บ้านเกษตรกรรมถูกทำลายลงด้วยเสียงคำรามของเตาเผาที่ร้อนระอุชุมชนโบราณบนดินแดนไทยได้ค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ในก้อนหิน
พวกเขาค้นพบโลหะและนี่คือการก้าวเข้าสู่ยุคสำริดณแหล่งโบราณคดีที่โด่งดังไปทั่วโลกอย่างบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีและโนนนกทาจังหวัดขอนแก่นมนุษย์ได้เรียนรู้ว่าหากนำแร่ทองแดงมาหลอมรวมกับแร่ดีบุกในสัดส่วนที่พอเหมาะพวกเขาจะได้โลหะชนิดใหม่ที่มีความแข็งแกร่งกว่าทองแดงบริสุทธิ์นำไปหล่อลงในแม่พิมพ์ดินเผากลายเป็นขวานหอกหัวลูกศรและเครื่องประดับอย่างกำไลสำริดหรือแหวนที่แวววาวการมาถึงของสำริดพลิกโฉมหน้าสังคมไปอย่างสิ้นเชิงสำริดไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนจะทำได้มันต้องการความรู้ทางโลหะวิทยาต้องการผู้เชี่ยวชาญในการคุมอุณหภูมิเตาเขาและที่สำคัญแร่ทองแดงและดีบุกไม่ได้อยู่ทุกที่ชุมชนต้องมีการจัดตั้งเครือข่ายการค้าทางไกลเพื่อแลกเปลี่ยนแร่ธาตุเหล่านี้สังคมที่บ้านเชียงในยุคนั้นเต็มไปด้วยความคึกคักผู้คนสวมใส่เสื้อผ้าที่ทอจากเส้นใยธรรมชาติประดับร่างกายด้วยกำไลสำริดและลูกปัดหินสีภาชนะดินเผามีความวิจิตรบรรจงโดยเฉพาะภาชนะดินเผาลายเขียนสีแดงบนพื้นสีนวลอันเป็นเอกลักษณ์ที่ลวดลายคดโค้งราวกับลายก้นหอยหรือลายเรขาคณิตสะท้อนถึงสุนทรียภาพและความคิดสร้างสรรค์ขั้นสูงในยุคนี้สังคมมีความซับซ้อนอย่างรวดเร็วเกิดผู้มีอำนาจผู้คุมทรัพยากรและช่างฝีมือการฝังศพเต็มไปด้วยสิ่งของอุทิศมากมายทั้งเครื่องสำริดภาชนะดินเผาบรรจุอาหารและกระดูกสัตว์เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางสู่โลกหน้าประมาณ 2,500 ปีก่อนเทคโนโลยีโลหะวิทยาถูกผลักดันไปถึงขีดสุดบรรพบุรุษของเราสามารถสร้างเตาเผาที่ทำอุณหภูมิได้สูงทะลุ 1,000 องศาเซลเซียสสูงพอที่จะถลุงโลหะที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคนั้นนั่นคือเหล็กการก้าวเข้าสู่ยุคเหล็กคือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายก่อนที่ดินแดนนี้จะก้าวเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์เหล็กแข็งกว่าสำริดมากขวานเหล็กสามารถถางป่าทึบได้อย่างรวดเร็วทำให้หมู่บ้านสามารถขยายพื้นที่เพาะปลูกได้อย่างมหาศาลหัวไถเหล็กทำให้การทำนาข้าวได้ผลผลิตมากเกินกว่าที่ชุมชนจะบริโภคหมดความมั่งคั่งนี้ทำให้หมู่บ้านขยายตัวกลายเป็นเมืองหรือชุมชนขนาดใหญ่ที่มีการขุดคู่น้ำคันดินล้อมรอบเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งและป้องกันศัตรูดังที่พบมากมายในบริเวณทุ่งกุลาร้องไห้และลุ่มแม่น้ำมูลฉี่เช่นเนินอุโลกหรือบ้านโนนวัดจังหวัดนครราชสีมาแต่สิ่งที่ทำให้ยุคเหล็กบนแผ่นดินไทยน่าตื่นเต้นที่สุดคือการเชื่อมต่อกับโลกภายนอกณแหล่งโบราณคดีบ้านดอนตาเพชรจังหวัดกาญจนบุรีนักโบราณคดีได้ขุดพบสิ่งที่น่าเหลือเชื่อนั่นคือลูกปัดแก้วและลูกปัดหินคาร์นิเลียนจำนวนมหาศาลซึ่งเป็นของที่ผลิตในอินเดียนอกจากนี้ยังพบภาชนะสำริดที่มีส่วนผสมของดีบุกสูงมากจนมีลักษณะคล้ายแก้วเรียกว่าขันลงหินที่มีลวดลายสลักเป็นรูปผู้หญิงและสัตว์ในสไตล์ศิลปะที่เชื่อมโยงกับอินเดียในขณะเดียวกันแหล่งโบราณคดีบางแห่งก็เริ่มพบเศษผ้าไหมและเครื่องใช้ที่รับอิทธิพลจากจีนดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้ไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไปแต่ได้กลายเป็นศูนย์กลางการค้าศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนสินค้าทางเรือระหว่างสองอารยธรรมยักษ์ใหญ่คืออินเดียและจีนชุมชนชายฝั่งและชุมชนริมแม่น้ำเติบโตเป็นเมืองท่าพ่อค้าชาวอินเดียไม่ได้นำมาแค่ลูกปัดแต่ยังนำเอาความเชื่อศาสนาพราหมณ์ฮินดูและพุทธและที่สำคัญที่สุดคือตัวอักษรติดเรือมาด้วยเมื่อตัวอักษรแรกถูกจารึกลงบนแผ่นหินพื้นแผ่นดินนี้ก็ก้าวข้ามเส้นแบ่งที่บรรพบุรุษในยุคหินเก่าหินใหม่และยุคโลหะได้สร้างสมมานับหมื่นปีเข้าสู่ยุคกึ่งพุทธกาลหรือยุคเริ่มแรกประวัติศาสตร์เมื่อราว 1,500 ปีก่อนหากเรายืนอยู่บนชายฝั่งทะเลของคาบสมุทรทางตอนใต้หรือบริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยาสิ่งที่เราจะได้เห็นไม่ใช่เพียงเรือหาปลาพื้นบ้านอีกต่อไปแต่คือเรือสำเภาขนาดใหญ่ที่กางใบรับลมมรสุมเดินทางข้ามมหาสมุทรมาจากอินเดียลังกาและตะวันออกกลางรวมถึงเรือสำเภาสำรวจจากจักรวรรดิจีนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และตะวันออกเฉียงเหนือไม่ได้พัดพามาแค่สินค้าล้ำค่าอย่างผ้าไหมเครื่องเทศลูกบัตรหรือเครื่องปั้นดินเผาเท่านั้นแต่มันได้พัดพาเอาความรู้ระบบการปกครองและที่สำคัญที่สุดคือศาสนาเข้ามาด้วยพราหมณ์และนักบวชจากอินเดียเดินทางมาพร้อมกับพ่อค้าพวกเขานำตัวอักษรปัลลวะภาษาสันสกฤต
และภาษาบาลีมาสอนให้คนพื้นเมืองนำความเชื่อเรื่องกษัตริย์ผู้เป็นสมมุติเทพหรือเทวราชาและนำคำสอนของพระพุทธองค์มาเผยแพร่ชนชั้นนำพื้นเมืองที่แต่เดิมปกครองแบบหัวหน้าเผ่าได้รับเอาอิทธิพลเหล่านี้มาปรับใช้เพื่อยกฐานะและสร้างความชอบธรรมในการปกครองดินแดนที่เคยเป็นเพียงชุมชนยุคเหล็กที่กระจัดกระจายจึงเริ่มรวมตัวกันเป็นแคว้นหรืออาณาจักรที่มีศูนย์กลางอำนาจชัดเจนมีกฎหมายมีการเก็บภาษีและมีการสร้างศาสนสถานขนาดใหญ่นี่คือการก้าวเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์อย่างเต็มตัวหากเราเดินทางเข้าสู่ภาคกลางของไทยในยุคนั้นบริเวณลุ่มแม่น้ำแม่กลองท่าจีนและลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเราจะได้พบกับเครือข่ายเมืองโบราณที่มีคูน้ำคันดินล้อมรอบเป็นรูปวงรีหรือสี่เหลี่ยมมุมมนเช่นเมืองอู่ทองสุพรรณบุรีเมืองนครชัยศรีหรือนครปฐมโบราณและเมืองคูบัวราชบุรีนี่คือศูนย์กลางของอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในยุคนั้นนามว่าทวารวดีประชากรหลักของทวารวดีเชื่อกันว่าเป็นกลุ่มคนที่พูดภาษาตระกูลมอญเขมรบรรยากาศในเมืองทวารวดีจะอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทที่เจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดหากเราเดินเข้าไปในใจกลางเมืองเราจะเห็นสถูปเจดีย์ขนาดใหญ่ที่สร้างจากอิฐแดงยอดแหลมเสียดฟ้าด้านหน้าศาสนสถานมักประดิษฐานพระธรรมจักรศิลาและกวางหมอบซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการปฐมเทศนาของพระพุทธเจ้าที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันสัญลักษณ์นี้ถูกสลักสลาวอย่างวิจิตรบรรจงและพบกระจายอยู่ทั่วปริมณฑลของทวารวดีวิถีชีวิตของผู้คนผูกพันกับการทำนาทดน้ำประติมากรรมปูนปั้นและดินเผาที่ประดับฐานเจดีย์เช่นที่เมืองคูบัวเผยให้เห็นภาพของชนชั้นสูงที่สวมเครื่องประดับงดงามภาพนักดนตรีภาพคนต่างชาติที่มีใบหน้าคล้ายชาวตะวันออกกลางสะท้อนให้เห็นว่าทวารวดีเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่เปิดรับการค้าขายกับชาวต่างชาติทวารวดีไม่ใช่เพียงเมืองเดียวแต่เป็นเครือข่ายวัฒนธรรมที่ส่งอิทธิพลแผ่ขยายไปไกลถึงภาคอีสานและภาคเหนือล่องลงมาทางใต้สู่คาบสมุทรมาลายูดินแดนที่ขนาบด้วยสองมหาสมุทรนี่คือจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในการค้าโลกยุคโบราณเรือสินค้าจากอินเดียและจีนมักมาแวะพักหลบลมมรสุมและขนถ่ายสินค้าข้ามคาบสมุทรณที่แห่งนี้อารยธรรมทางทะเลที่ยิ่งใหญ่ได้ก่อตัวขึ้นนามว่าศรีวิชัยและตามพรลิงศูนย์กลางสำคัญบนดินแดนไทยอยู่ที่เมืองชัยยาสุราษฎร์ธานีแตกต่างจากทวารวดีที่เน้นเถรวาทภาคใต้ในยุคนี้รับอิทธิพลของศาสนาพุทธนิกายมหายานอย่างเข้มข้นหากคุณก้าวเข้าไปในวิหารที่ชัยยาคุณจะได้พบกับรูปเคารพที่หล่อด้วยสำริดอย่างประณีตงดงามเหนือคำบรรยายนั่นคือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรผู้เปี่ยมไปด้วยความเมตตาศิลปะศรีวิชัยเน้นความอ่อนช้อยเครื่องประดับหรูหราสะท้อนถึงความมั่งคั่งจากภาษีผ่านด้านและการค้าเครื่องเทศไม้หอมและของป่าต่อมาแว่นแคว้นตามพรลิงนครศรีธรรมราชได้ก้าวขึ้นมามีอำนาจโดดเด่นพวกเขาส่งทูตไปถึงราชสำนักจีนและกลายเป็นศูนย์กลางการค้าและศาสนาที่สำคัญตามพรลิงเป็นเมืองท่าที่คึกคักเต็มไปด้วยกะลาสีเรือพ่อค้าและนักบวชจากนานาชาติก่อนที่ต่อมาจะเปลี่ยนมารับอิทธิพลพุทธศาสนาเถรวาทนิกายลังกาวงศ์และเป็นผู้ส่งต่อความเชื่อนี้ขึ้นไปยังสุโขทัยในเวลาต่อมาย้ายขึ้นไปสู่ภาคเหนือตอนบนท่ามกลางหุบเขาและป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ของลุ่มแม่น้ำปิ่งตำนานและประวัติศาสตร์ได้ผสานรวมกันผ่านเรื่องราวของพระนางจามเทวีปฐมกษัตรีแห่งอาณาจักรหริพุนชัยหรือลำพูนตามตำนานที่สอดคล้องกับหลักฐานทางโบราณคดีพระนางจามเทวีเสด็จนำรีพลและพระสงฆ์จากละวะปุระหรือลพบุรีซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายวัฒนธรรมทวารวดีล่องเรือทวนกระแสน้ำปิ่งขึ้นไปทางเหนือการเดินทางครั้งนั้นไม่ใช่แค่การย้ายถิ่นฐานแต่เป็นการนำเอาอารยธรรมทั้งตัวอักษรศาสนาพุทธเถรวาทและระบบผังเมืองสี่เหลี่ยมขึ้นไปประดิษฐานณดินแดนที่ผู้คนยังคงนับถือผีสางและชนพื้นเมืองอย่างชาวละวะหริพุนชัยกลายเป็นรัฐที่เจริญรุ่งเรืองอย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางขุนเขา
เจดีย์เหลี่ยมหรือสุวรรณจังโกฏเจดีย์ที่วัดจามเทวี เป็นประจักษ์พยานถึงสถาปัตยกรรมที่รับอิทธิพลมอญทวารวดี แต่ถูกนำมาดัดแปลงให้เป็นเอกลักษณ์หริพุนชัยเป็นศูนย์กลางของศาสนาและศิลปะวิทยาการรอดผลจากการรุกรานของขอมโบราณและดำรงอยู่ยาวนานกว่า600 ปีก่อนจะถูกผนวกรวมเข้ากับอาณาจักรล้านนาของพญามังรายในพุทธศตวรรษที่ 19 ขณะที่ทวารวดีและหริพุนชัยรุ่งเรืองด้วยพุทธศาสนาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสานและภาคกลางตอนล่างเช่นลพบุรีกลับถูกอาบย้อมด้วยลัทธิเทวราชาและศาสนาพราหมณ์ฮินดูจากจักรวรรดิที่ทรงอำนาจที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นคืออาณาจักรขอมโบราณหรือกัมพูชาโบราณอิทธิพลขอมแผ่ขยายเข้ามาพร้อมกับการสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดยักษ์หากเรามองจากมุมสูงในยุคนั้นเราจะเห็นถนนโบราณหรือราชมังคาตัดผ่านป่าทึบเชื่อมเมืองพระนครหรืออังกอร์เข้ากับหัวเมืองสำคัญในดินแดนไทยเช่นเมืองพิมายหรือนครราชสีมาพร้อมกับมีการขุดสระน้ำขนาดใหญ่หรือบารายเพื่อกักเก็บน้ำตามคติจักรวาลวิทยาสถาปัตยกรรมขอมคือตัวแทนของเขาพระสุเมนศูนย์กลางจักรวาลลองจินตนาการถึงการเดินขึ้นบันไดหินภูเขาไฟสูงชันของปราสาทพนมรุ้งหรือบุรีรัมย์ในช่วงเวลาที่แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องลอดทะลุประตูทั้ง15 บานนั่นไม่ใช่ความบังเอิญแต่คือความสำเร็จทางดาราศาสตร์และวิศวกรรมขั้นสูงของขอมโบราณปราสาทหินเหล่านี้คือวิมานของเทพเจ้าบนดินหรือพระศิวะหรือพระนารายณ์รูปสลักทับหลังและหน้าบันเล่าเรื่องราวมหากาพย์รามายณะและมหาภารตะอย่างมีชีวิตชีวาในช่วงพุทธศตวรรษที่ 18 ภายใต้การปกครองของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 มหาราชสุดท้ายของขอมอิทธิพลพุทธมหายานได้เข้ามาแทนที่ฮินดูมีการสร้างอาโรคยสารหรือโรงพยาบาลโบราณและธรรมศาลาหรือที่พักคนเดินทางกระจายไปทั่วภาคอีสานก่อนที่จักรวรรดิอันยิ่งใหญ่นี้จะค่อยๆเสื่อมอำนาจลงเมื่อเข้าสู่ปลายพุทธศตวรรษที่ 18 ลมหายใจของแคว้นโบราณเหล่านี้เริ่มโรยราจักรวรรดิขอมโบราณที่เคยแผ่อำนาจกว้างใหญ่เริ่มอ่อนแอลงจากการสร้างปราสาทหินที่ใช้ทรัพยากรมหาศาลและการขัดแย้งภายในศรีวิชัยสูญเสียอำนาจควบคุมเส้นทางการค้าระหว่างประเทศทวารวดีค่อยๆกลืนหายไปกับอิทธิพลของขอมและกลุ่มคนกลุ่มใหม่ช่วงเวลาแห่งสูญญากาศทางอำนาจนี้เองเป็นจังหวะที่กลุ่มชนที่พูดภาษาตระกูลไทยกระไดซึ่งตั้งถิ่นฐานกระจายตัวอยู่ทั่วไปตั้งแต่ตอนใต้ของจีนตอนใต้ลงมาจนถึงลุ่มแม่น้ำโขงและลุ่มแม่น้ำยมน่านเริ่มทวีความแข็งแกร่งและรวมตัวกันเป็นปึกแผ่นผู้นำของชาวไทยเริ่มท้าทายอำนาจของขอมโบราณอารยธรรมทวารวดีศรีวิชัยและขอมไม่ได้สลายหายไปไหนแต่ได้กลายเป็นดินปุ๋ยชั้นดีพวกเขาทิ้งมรดกทางสถาปัตยกรรมระบบความเชื่อพุทธศาสนาศาสนาพราหมณ์พระราชพิธีและคำศัพท์บาลีสันสกฤตเขมรไว้มากมายซึ่งกลุ่มคนไทยที่กำลังจะสถาปนาตนเองขึ้นเป็นใหญ่ได้รับเอาสิ่งเหล่านี้มาผสมผสานกับวิถีชีวิตพื้นบ้านของตนก่อเกิดเป็นอัตลักษณ์ใหม่นำไปสู่รุ่งอรุณแห่งอาณาจักรสุโขทัยล้านนาและอยุธยาและนั่นคือจุดเริ่มต้นของหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทยที่เราคุ้นเคยกันในเวลาต่อมา